คราวเนี้ยเวลามันมีคำว่าคัดกรองเข้ามามันคือ detect ก็คือมีการ detect มีการจับสัญญาณบางอย่างแล้วเราจะรู้ตั้งแต่ต้นๆเลยว่าเด็กมีสัญญาณความช้าหรือว่าความผิดปกติอะในพัฒนาการด้านไหนนะคะเมื่อรู้แล้วเรารีบบอกคุณพ่อคุณแม่รีบกระตุ้นใช่ไหมพอรีบกระตุ้นเด็กก็จะกลับมามีพัฒนาการตามปกติอะได้เร็วไม่ใช่ว่าปล่อยไปเรื่อยๆมองว่าไม่มีอะไรเดี๋ยวโตขึ้นก็ดีเองมันจะไม่ใช่อย่างนั้นกว่าจะมารู้อีกทีนึงโอ้โหมันช้าไปมากๆผิดปกติแล้วคุณถึงค่อยตระหนักอะไรแบบเนี้ยนะคะมันก็ไม่ใช่วันนี้ประเมินไปทั้งหมดอยู่4ด้านซึ่งเดี๋ยวครูปุ๊กจะ in details ในแต่ละด้าน